สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงอะไรคะเด็กหญิงยาชีวาค่ะวันนี้เด็กหญิงยาชีวาจะมาพูดรอเรือค่ะไหนลองพูดรอเรือสิคะรอเรือรอเรือรอเรือ รอรินรอลินรอเรือรอเรือคุณแม่ชื่ออะไรคะรุ่นชีวารุ่งทิวาต้องใช้รอเรือด้วยนะคะพูดรุ่งทิวาก่อนค่ะ รุ่นชีวา รุ่นชีวาโอเควันนี้พอแค่นี้นะคะบทเรียนนี้เดี๋ยวบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีสวยๆค่ะ